พลาดแล้วต้นพลาดแล้วครับ อยากกินปลาหมึกเกินกันหลายคนด้วยคือเมื่อก่อนโอ้ยยังไงยัง120 บาทอยู่ของคุณได้130 บาทตัวนี้บอกใส่สับมือหนึ่งพระมือหนึ่งมากเนาะพระไทยเนาะผักไทยมึงไปกันเถอะมึงล้มไปแห้งหาเลี้ยงมึงวันจีวอนบินวะเอ้ยมาถ่ายหนังว่าหรอกวะมองไทยเนาะกินไปเบิ่งทะเลจักหน่อยด้วยถ่ายหนังว่ามึงพ่อวะเอ้าป้าขืนแห้งใช่ปะแม่งบาดไปน้อยมันบินกันบอกจังสี่แล้วน้ำดูดฟิลิปปินส์ตายเลยนะครับคนมาพักผ่อนดอนใจกันครับริมทะเลสายลมชิวๆเอ้าเด็ก2 คนที่ย่างไก่เข้ามาตอนนั้นคือใส่กรอบ2 คนที่ย่างไก่เข้ามาตอนนั้นคือใส่กรอบเดี๋ยวส่งยิ้มเอาอ๋อคืนแห้งใช่ปะเอ้ยปลาต้นปลาพูดอะปลาพูดอะมันขึ้นมันน้ำคืนพูดว่ามันตกมันเราลงมาทันพูดอะเดี๋ยวทั้งหมดบ้านครับย้อนกลับบ้านเล่นคือเล่นทะเลทรายนั่นทะเลครับแต่นี่คือทรายครับนี่ผู้สาวครับเราพากันกลับแล้วจอนแสงแล้วครับเด้อจักสิเห็นซ้ำใดมาหัวทะเลแล้วครับลุงแดงครับลุงแดงพาลงครับเที่ยวหาทำแล้วก็กินนะครับลุงต้นครับลุงต้นอยู่ข้างใต้ครับนะต้นแดงแจ๋เลยทางอยู่ผู้เดียวถ่ายปะลูกโคปะลองขอมึงดูขอถ่ายรูปได้ปะเอาวะลงเปลี่ยนมาได้นี่แล้วแต่ว่าวายเขาคืนมันดูดลงทะเลเนาะน้ำมันแห้งนี่เองข้าวว่าไงต้นอาทิตย์นี่เองต่างวิเศษเลยตาบอดโอ้ยหาตัวให้มาผู้เฒ่าก็ได้โอ้ไทยเดียวกันมาตัวกันนี่พวกไปไหวเลยนี่ หนาขีดตัวเลยแดงแก่ยังมันทะเลก็มีชีวิตไม่เคยห่างหายจากคลื่นนะว่าไอ้ฟ้าไอ้ดินเลยเนาะไอ้หัวคานหรือว่าเล็กน้อยด้วยเนี่ยนั่งชมทะเลเฮ้ยเดี๋ยวเขายายจักม้วนกันคลื่นไม่มีคลื่นจงมาทะเลแรงมากโอ้
อ้ยย้อนแสงแน่เด้อครับเด้อตากระเหลี่ยมกูดะ เดี๋ยวให้บอกสิ คืนแห้งครับใส่โอ้ยที่ว่ามันคือมอไซค์เนาะออกแบบมาคือมอไซค์นะครับบรรยากาศริมทะเลพากันมาหาเลาะเที่ยวครับผมพารอครับมันผมพารอดิถ้าพากันรอมาเล่นทะเลครับย้อนแสงได้จังน้อยเด้อครับนกคันนี้ไหมครับเครื่องบินบังคับนะครับบรรยากาศคนเขามานั่งพักผ่อนกันครับคืนลมพาครอบครัวมาพักผ่อนในวันหยุดครับวันอาทิตย์หยุดสุขสันต์สุดแค่นี้มองนั่งนั่นเขา ถ่ายพี่ ยางครับยางไปเลยไหนมันสุดก่อนหัวขึ้นเทิงกันได้ปะได้นะครับ เดี๋ยวพายางไปเบิ้งให้มันสุดนมต้นยางน้ำหนาเลยครับเร็วเลยเขาเป็นเจ้าทินเขาอยู่ทางนี้มาโดนโอ้น้ำขึ้นเหลวะทรายต้องไปหาแกะหอยนางรมมั้ย ถ่ายเห็นบ่ มีเกษตรผมเห็นยับอีกได้ไหมเฮ้ยเห็นว่าเปียกดอกรอไว้แจ่มมากต้องถ่ายหลายหรอ ทายแล้วหลายแล้วนี่หลักทายเอาตอนเบือเนี่ย มันบ่เห็นดอกตอนนี้มันค่าวิดีโออยู่
มาเอาคนหลูบรอเนี่ยทำใจลำบากปาด ถ่ายรูปเอา โอ้ยกล่องตัวยังแจมก็กล่องง่ายอีกชัดก็กล่องง่ายอีกตัวนี่ บอกได้ไหม ใส่เหนียวเลย ด้านๆนะ เอายิ้มหน่อยโอ้ย1 2 3 1 2 3นั่นน่ะเอ้ยสั่งมันเก่งเด้1 2 3โอ้ขนนกขึ้นลมแรงแห้งครับแต่ดีบนเหนียววะในทะเลบ้านเขามันก็เป็นเหนียวๆเนาะนะครับเดี๋ยวบรรยากาศยังมือแรงประมาณ4 โมงแรงกว่าๆเกือบ5 โมงทำให้กำลังตกดินเดี๋ยวไปเห็นแต่เรือครับผมองค์ลงคนกับพากันมาพักผ่อนนั่งตกเบ็ดก็มีเริ่มป่วยกลับแล้วครับที่นี่เรื่องกับผู้สาวมาหายางเด่นครับผมจังหวะ วันเอ้าหายแล้วตายเลยบาทนี่หายแล้วโอ้ยบ่ได้การเลยต้นนี่ไปแล้วโอ้ผิดหวังอย่างแรงเลย ทำอนาคตดี จะผิดหวังอย่างแรงเลย ๆดีสุด ไป ๆพูดอ่ะ บ่แมนโอ้ไปอีหลีปะไปแล้วหายไปเลยนี่มันนั่งอยู่นี่ นี่ของหนัก นม เห็ดนมเฮียไปเลย มีเจียใดเนาะบ่ายเนาะ โอ้กินหมอลาครับด้วยปาก เฮ้ยมันจะเหนื่อยอะไร เมียปัน ไปลงไปถ่ายรูป โอ้ เบาแล้วบ่นะเบาแล้วบ่เหมือนนะครับเด้อคนขับมาพักผ่อนหย่อนใจกันครับพักผ่อนหย่อนใจบรรยากาศเนี่ยเหมือนแรงลมทะเลเย็นผมลุงแดงตาเลาะลุมต้นพาผมรอครับมือนี่ล่าเอเล่ แรงที่ต้อนรับนี่นะ ท้องก็อืดเพราะท้อง หลายคน ปวดไปทางบนมันอีกสางเงี้ยเนาะเป็นโค้งใหม่ต่างหลานต่างท่าเรือ ตอนเอารถมาเรียน รถเอียงโควิดน่ะ ก็โฟวินนี่ไงเรียนน้ำหาทราย มาแข่งกันนะบอก เรามาเรียนคัดย้อนน่ะเหรอ เอา บอกคนบ้าบางที ย้อนแสงครับบ่เห็นหรอกครับท่านนั้น 1 2 3แต่ก่อนใส่บิกินี่ภาคเล่นน้ำ นี่มันแห้งโพดเวียเพกล้าเลยหน่อยแต่พวกกระดานโตขึ้นหมดแล้วขึ้นมาแต่ละขึ้นหมดขึ้นแห้งอีหลีแล้วครับหมดมาก้อนเป็นก้อนมาแล้วหมดบึ้มบึ้มขึ้นลูก
ล่คืนลูกเก่าตุ่มปะเอาเว้ยเดี๋ยวมันจะค่ำสิมืด รับระบบ ไปสายต่อหัน ใช้บ่ได้แล้วทำบ่ ยังว่าหันแล้วไปปั้นเล่นไปเรื่อยๆโอ้ยผิดหวังอย่างแรงเลยอย่างแรงเลยน้ำหาใส่น้อบ่ายนะ คนไทยยานข่อยเลย มันเห็นตัวขาวโหดบ่ เอาขัก เขาเลย เบิ่งดู แต่ถ้าซักสีดำก็ยังซักดอก เบิ่งหนาคนยานดำเนอะโอ้ยบ่เห็นทำไมเบิ่ง ต้องไปต้องปฏิเสธเจ้าแล้ว เบิ่งหนาคนยานดำมันเบิ่งดูเบิ่งดู ไปหาปลาหมึกถือกินกัน ไปอิ่มอึ่งตึงอีกได้กินข้าวแรงบ่อายนี่ เขาอยากมันก่อน อีหยังอันนี้เดี๋ยวยังในกระเป๋าอันนี้ดิ อะไรนั่นนะ เอ้ในให้นกกระทา มันแท่งๆมัน โอ้ฮึ เช็ดครับ ไม่อยากแล้ว งามเลยเต็มขาผมนี่ เต้โหเห็นบ่สูงเท่อะ ขามันโค้ง ต่างต่อสูงดีแต่ว่าครับพาอวยกลับแล้วครับบัดนี้นี่อวยน่าจะ ครับ ปิดคลิปแถวๆนี้เพราะว่าถ้ามาหอดหม่องท่องหม่องเที่ยวแล้วตอนปั่นจักรยานคือสิบ่ถ่ายดอกถ้ามาทางนี้มันก็ย้อนแสงนะครับเด้อย้อนแสงมุมต้นพาผมเลาะครับมื้อนี้มุมต้นพาผมเลาะเอาไว้ เป็นไง เดี๋ยวตำเรยเดี๋ยวก็กินคือเก่าเสียอากาศใส่มันเนาะอยากคนทะเลแท้ๆเป็นทีละสีผิวคนทะเลก็เป็นผีทะเลดิคนทะเล ผีทะเลผมกินใจดี มีฝรั่งพร้อมโอ้โหยางพ่วงแขนพร้อมดี เปิดเผยแท้ว่ะทะเลนานขานนะครับนี่ทะเลนานขานกินไปหากินปลาหมึกกันมาดิไปเดิน 170 โอ้ย130ตัวใหญ่พร้อม ขายดีหมดเลยอันนี้ใส่กรอกแก้วที่แรกที่มันมีมาสื่อ บ่ คนมันหลายมันต่อขึ้นเอาคิวเหมือนกันเลย อ๋อนุ่มต้นเพิ่นอยากไอ้ปลาหมึกนะครับเด้อแต่ทามมันหม่องหนึงอัน170 บาทบ่กล้ากินเลยครับ ตัวเดียวนะครับ170 บาทก็พาเอาส่วนบนกับส่วนล่างมันแล้วก็นี่หนวดครบโตแล้วครับ ฝากชีแล้วได้อาหารรถไปเฮ็ดกินเหรอ นี่หอยแข้งบ่วะ นี่ บ่ เยอะแยะ ไม่บ่ มีทุกอย่าง ไปเบิ่งในเดือนกัน แข้งหอยค้างอันนี้ต่างหอยค้าง โอ้ จะได้ง่ายๆก็ไปหาเอาตัวได้ปลา
เดะไม่นี่บ่เคยไปอีกเที่ยร้านปลามันเป็นยังไงนี่เดี๋ยวว่าวไปเล่น นี่ละลัง อยู่ข้างในหุ่นบนบ่เดี๋ยวเลยอันนี้ไปนี่อันนี้มันเหนียวตัวตัดแล้วมันขูดเอาได้ล่ะ มันใส่แป้ง คอเบิ้งมันเลย ใส่แป้งโรตี บ่คอเบิ้ง มันไม่เอาเห็ดเป็นใส่ไงแล้วมันก็ม้วน เป็นไอติมนะบ่ ไม่ใช่ ไอติมด้วยล่ะฮะนะข้างในเป็นทางไอติมด้วยล่ะขนาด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 ของแปลกๆครับแต่มันเอากบใส่เอาไหมหันไหมหันไหมเอาตอนคนสื่อก็บ่อยู่ไปแล้วครับหนีจากหนีย่างหนีกับเบิ้นกันเด้นี่โอ้ยช่าง ไปละวันบ่ได้ไกลปานนี้เด้ บ่นะจะยุ่งมองหันวนบ่นะ อันนี้เป็นอย่าง จักสตรอเบอรี่เยลสตรอเบอรี่ยางน้ำหาพอไอติมขึ้นหลายแต่ว่าเอาแช่ดูนะครับเด้อนุ่มต้นเป็นกินครับปลาหมึกครับตัวละ140 บาทนะครับตัวใหญ่นะครับเนี่ยยุพุน170 บาทมองที่ไปถามในนั่นนะครับอยู่ต้นคลิปนะครับนี่ถือว่าถูกอร่อยอันนี้อีกอย่างนี้ถ้าเกิดซื้อสมองบลูคือเขาถามได้กับบลูคือเขาเขาท่าเครื่องครับท่าเครื่องอย่างบลูครับเนี่ยนะครับใส่กรอกคงมาซื้อร้านนี้แหละไปครับอร่อยอยู่ฮะ ตั้งคนดีว่ามีเสียอยู่กับบ่ให้กันจะมา เป็นอย่างเดี๋ยวไอ้ลืมข้าวบ่กินพ่อว่าอ๋อเป็นท่าน่าจะเป็นเครื่องนะครับนะเครื่องตัวเครื่องไอ้นั่นว่าหมักหนวดใหม่แล้วพอถามว่าเอาเผ็ดบ่สั่นครับนี่เด้แนวแถมนั่นน่ะอันเนี้ยกระเทียมเอาไปจักกำนึงไปตำเจียวโอ้มีโรยงาพร้อมครับโรยงาด้วย
เขาหนีบเอาให้เป็นตอนน้อยๆเลยครับนะครับกันไกรหนีบด้วยครับพ่อค้าก็หิวใครดีหลายมื้อเวลากินอาหารเลยครับน่าจะเป็นลูกนะเลยมาป่อนนี่ครับหนีบกับครับกันไกรหนีบเอาครับน่ะอ๋อ对，就可以了看。他等下要上3两米。 โอ้ต้นเขาย่างเบิดโตทีเลยต้นเนี่ยครับเด้อเขามาย่างไหมครับนี่กันไกรหนีบกับอ๋อแล้วก็แหวะท้องคำพ้อบัดใดอ่ะอ๋อขาวจ้วะ เอาละเอาละครับได้สมใจอยากแล้วครับ ฝั่งเขาอ้อมวนไปแต่คือที่เขาไปที่แรก โอ้ อ้อมวนออกมาแล้วครับขาขึ้นไปเลยเป็นไกล โอ้ติตลาดบางเขานั่นบ่บางทีว่าเขาแน่นๆนะบ่ เออ โอ้บอกว่าเอาเปรียบเทียบ เออเพชรเวลาถามว่าเพชรบ่ท่าน ที่เบิ่งมันเด็ดของมัน เพชรอยู่บ่อิ่มฟอกอืออยู่ถ้าได้กินอันนี้ยังกินบ่ได้อยู่ไอ้ไข่นมไข่นั่นน่ะเดี๋ยวติอวยกลับแล้วครับผมหลับที่นี่เนี่ยน้อยคือมีลูกแล้วบ่ที่นี่แม่นบ่โอ้อุ้มน้องว่ามันอุ้มลูกอุ้มน้องอุ้มน้องว่ามันอุ้มลูกตายแล้วบาปเขาอ่ะเดี๋ยวผมปิดคลิปซ้ำนี้ไปก่อนนะครับเด้อปิดคลิปไว้ครับนุ่มต้นพามาเลาะครับมือนี่สมใจอยากแล้วครับ ปากโป้งแล้ว นั่นก็ได้กินแล้วไข่นกกระทาข้าวโพดต้มปลาหมึกก็อยากได้กินแล้วคุณหอยต้งต้นด้วยคุณครับอ่ะผมปิดคลิปไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อผมอย่าลืมเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งใต้คลิปนะครับลุงแดงพารอครับเที่ยวหาทำแล้วก็กินสวัสดีครับบ๊ายบายไปเบิ่งว่ะ เบิ่งตัวบ่ดังกับบ่ ฮะ มา เสร็จไปปิดละ